วัสดีค่ะคุณอยู่ในชาแนลพี่ลินถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะเฮ้ยไม่ได้พูดคำนี้นานมากเลยอะหลังจากที่แพลวหายจากวงการคลิปแนวนอนไปนานแพลวคัมแบ็กแล้วค่ะมารีวิวแวนซูเปอร์โลโปรกันค่ะเรามีอยู่ทั้งหมด2คู่ด้วยกันนะคะแน่นอนว่าความแวนเราก็ต้องตามคู่สีดำขาวมา1และเพื่อความเท่นะคะเราก็ต้องมีคู่สีแบบจิสจัสอีก1คู่แวนซูเปอร์โลโปรนะคะเป็นรองเท้า low profile sneaker รองเท้า low profile sneaker คืออะไรก็คือรองเท้าที่เขาออกแบบมาเพื่อให้เท้าเราอะอยู่ติดกับพื้นที่สุดมันก็คือจะทำให้ทุกอย่างอะแบนที่สุดเพื่อให้เท้าเราใกล้พื้นที่สุดนะคะซึ่ง low profile sneaker ในท้องตลาดตอนนี้นะคะก็อินสไปร์มาจากรองเท้ากีฬาหลายๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็น boxing taekwondoหรือรองเท้าวิ่งนะคะแล้วสำหรับของแวนน่ะก็คือเป็นการอินสไปร์มาจากแวนเซเรียลสไตล์84นะคะซึ่งเป็นรองเท้าวิ่งของแวนตอนที่แพลอ่านก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าแวนเคยทำรองเท้าวิ่งด้วยถ้าถามว่าใส่สบายไหมนะคะสำหรับแพลลองเอาคู่นี้ไปใส่หลายรอบและก็คือใส่สบายมากไม่เจ็บไม่กัดไม่หนักเท้าเลยค่ะแต่ที่แพลเอาไปลองจะเป็นการเดินในเมืองเดินในห้างยังไม่เคยเอาไปลองแบบเดินเยอะมากๆจริงๆอันนี้แบบไม่แน่ใจเลยว่าถ้าเดินเยอะมากๆจะยังใส่สบายอยู่ไหมแต่ว่าในขั้นต้นกิจกรรมแบบขึ้น BTS ไปสยามแล้วก็เดินวนในสยามต่างๆพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์เดินสกายวอล์กไปมาอันเนี้ยโอเคเลยค่ะไม่เจ็บไม่เมื่อยเป็นหนึ่งในแวนที่ใส่สบายที่สุดของแพลเลยค่ะลิ้นรองเท้าตรงนี้ค่ะเขาทำเป็นบุนวมมาแบบนิ่มๆเวลาที่เราใส่เดินซุปเข้าไปอย่างนี้ใช่ปะมันสบายเท้ามากๆเลยทุกคนส่วนเรื่องความเท่ก็คือไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะใส่แล้วแบบแมทช์ลุคต่างๆได้สนุกมากแล้วไม่ว่าจะเอาไปใส่กับชุดอะไรนะคะความที่เขาเป็นรองเท้า low profile เนาะมันก็จะได้กลิ่นอายแบบเหมือนสตรีทเหมือนฮิปฮอปยุค Y2K ยุค 2000 ที่เขาก็จะใส่รองเท้า low profile เหมือนกันคือมันแต่งตัวสนุกมากใส่ง่ายกว่าที่คิดมากๆเลยค่ะคือจับโยนไปใส่กับลุคไหนจะลุคหวานลุคสตรีทหรือไม่สตรีทมันเอาอยู่หมดเลยนะคะในวันที่แต่งตัวน่ารักก็สามารถใส่รองเท้าคู่นี้ได้เอามาแต่งตัวได้หลากหลายมากๆเลยค่ะเผื่อใครนึกไม่ออกว่าคู่หน้าตาปกติเป็นยังไงเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูรองเท้ารุ่นนี้เป็นรองเท้าที่แต่งแล้วขึ้นมากๆยิ่งแต่งยิ่งแน่นยิ่งถูกต้องพร็อพแน่นๆอย่างเงี้ยเข้ามากๆอย่างคู่นี้เธอแต่งไปเยอะมากทั้งเปลี่ยนเชือกเป็นริบบิ้นทั้งติดโบใดใส่ลูกปัดแน่นมากแล้วคืออะไรสองข้างแต่งไม่เหมือนกันด้วยจ้ะเธอรู้ปะว่าการที่เราแต่งรองเท้าสองข้างไม่เหมือนกันมันใส่ออกมาน่ารักมากตอนแรกเลือกไม่ได้ว่าคู่นี้เธอจะแต่งยังไงดีเพราะว่ามูดเนี้ยก็อยากได้แต่มูดเนี้ยก็อยากได้แล้วตอนที่นั่งแต่งแพลก็รู้สึกว่าแล้วทำไมเราต้องเลือกทุกคนในเมื่อเราทำมันอย่างละข้างได้เลย แพลก็เลยเอาเลยค่ะสองข้างเราไม่ต้องเหมือนกันค่ะไม่ต้องมีอะไรเหมือนกันเลยทั้งธีมทั้งเชือกทั้งของแต่งก็แน่ออกเป็นคู่นี้นะคะโอ้แล้วมันน่ารักจริงๆจากคู่เท่ๆก่อนแต่งนะคะออกมาเป็นแบบน้องฟูฟ่องคู่นี้ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าแบบเฮ้ยเราติดริบบิ้นแบบมีลูกไม้เราเปลี่ยนเชือกเป็นริบบิ้นแบบนี้เอาไปแต่งลุคเท่ๆแล้วมันจะไม่เท่หรือเปล่าโนค่ะทุกคนโนเอาไปใส่สตรีทยิ่งดูเท่ขึ้นไปอีกหรืออย่างวันที่เราไม่อยากจะเลเยอร์เสื้อผ้าอะไรมากแบบแค่เสื้อตัวนึงท่อนล่างตัวนึงเราก็หยิบคู่นี้ของเรามาใส่ค่ะจบเลย complete look สวยงามด้วยความทับจิตทับใจคู่นี้ของแพลนะคะแพลก็เลยเอามาเพิ่มอีก1อันนี้ก็คือ Super Low Pro เหมือนกันเป็นคอลเลคชันล่าสุดค่ะคนละวัสดุกันเดี๋ยวเราเทียบให้ดูปู้สีดำจะดูบวมๆกว่านิดนึงนะคะจริงๆเขาเบอร์เดียวกันด้วยนะเนี่ยเบอร์เดียวกันรุ่นเดียวกันแต่ว่าอันนี้ดูบวมกว่าอันนี้ค่ะคือวัสดุของตัวรองเท้าเขาจะมีความเป็นเหมือนผ้าไนล่อนมั้งไม่แน่ใจนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบหุ้มหนังกลับแต่ว่าคู่นี้มีความเป็นหนังกลับทั้งคู่เลยสีต่างๆทำมาแบบสุดจะเท่คือสีของจริงสดเหมือนในกล้องเลยทุกคนสีในกล้องไม่ได้เวอร์เกินไปแต่อย่างใดมันดูโดดจากสีเขียวตรงนั้นมากเพราะว่าของจริงสีสดมาก คู่นี้มันเด่นมากๆแล้วมันก็สะดุดตาแพลมากตอนที่เขาอยู่บนเชลฟ์นะคะแต่ว่าพอเราเอามาลองใส่กับเท้าจริงๆโอ้โหเท่มากสุดจะเท่แบบไปค่ะเราจะต้องเอาคู่นี้ตอนแรกลังเลระหว่างคู่สีชมพูเขียวกับคู่นี้เพราะว่าแพลก็ไม่มีสติกเกอร์สีชมพูไงคะแล้วความชมพูเขียวมันแบบเป็นชมพูเขียวที่ถูกต้องมากๆแต่พอได้ลองใส่คู่นี้เข้าไปก็คือแบบจบต้องคู่นี้เท่านั้นมันจะต้องเป็นสีน้ำเงินอันนี้เท่านั้น
เอามาเลยค่ะคุณพี่ใช่ค่ะ Super Low Pro ก็มักจะมาพร้อมเซ็ตของแต่งดิฉันก็จัดการแต่งมันเข้าไปรองเท้าจะเท่แค่ไหนเราก็แต่งมันเข้าไปให้กระฟุ้งกระฟิงได้แล้วความกระฟุ้งกระฟิงเนี่ยมันไม่ได้ลดทอนความเท่ของเขาลงเลยทุกคนว่าเท่หนักขึ้นไปอีกรองเท้าที่เยอะรองเท้าที่ใช่คือรองเท้าที่แต่งพ็อปมันแบบแน่นๆนะคะแล้ววันเนี้ยเราชอบที่เขาเก็บดีเทลสีตรงนี้มาให้มันแมทช์กับสีน้ำเงินส้มด้วยทุกคนดูดิคืออย่างอันเนี้ยจะเป็นสีน้ำตาลดำขาวใช่ไหมคะแต่พอเป็นพุ่งเนี่ยเขาเลือกที่จะใช้เป็นสีโทนเทาๆแทนอะแล้วมันแมทช์กับตรงนี้มากสำหรับวิธีการเลือกไซส์จริงๆแพลแนะนำให้ทุกคนไปลองที่หน้าร้านจะชัวร์ที่สุดนะคะเพราะว่ารองเท้าแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนหน้าเท้ากว้างบางคนหน้าเท้าแคบแล้วอย่างรุ่นนี้ค่ะคือเขาจะเป็นทรงค่อนข้างยาวทุกคนเห็นปะเขาจะเป็นทรงที่ยาวแล้วก็แคบอย่างแพลเป็นคนที่หน้าเท้าแคบก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะคะแต่ว่าเผื่อใครที่เป็นคนทรงแบบเท้าป้อมๆหน้าเท้ากว้างอาจจะต้องเผื่อไซส์ไปเยอะหน่อยก็จริงๆแล้วไปลองชัวร์สุดค่ะเราจะได้รองเท้าที่เท่ด้วยใส่สบายด้วยนะคะแต่สำหรับแพลคู่นี้ค่ะส่วนตัวแพลก็บวกจากไซส์ปกติไปประมาณครึ่งไซส์เพราะว่าปกติแพลใส่รองเท้าเบอร์ 24.5 เซนคู่นี้แพลเอามาเป็น 25 เซนก็รู้สึกว่าใส่แล้วกำลังสวยงามดีแต่ว่าแบบโน้ตนิดนึงนะคะคือแพลเป็นคนเลือกเบอร์รองเท้าจากทรงรองเท้าที่ใส่คือยังไงไม่ได้เลือกว่าตัวเองใส่พอดีไหมแต่ว่าเลือกว่ารองเท้าไซส์ไหนที่ตอนแพลใส่แล้วรองเท้ามันสวยทุกคนงงปะไม่งงเลยเนาะ ดังนั้นแบบทุกคนอย่าอ้างอิงการเลือกไซส์รองเท้าจากมาตรฐานแพลนะคะคือบางอันแพลก็บวกเพิ่ม1บางอันบวกเพิ่มครึ่งไซส์บางอันบวกเพิ่มไป 1.5 ถึง 2 ไซส์ด้วยซ้ำอยู่ที่ว่ารองเท้ารุ่นนั้นไซส์ไหนใส่แล้วสวยขอโน้ตไว้ตัวใหญ่ว่าอย่าเลือกไซส์รองเท้าตามแพลค่ะแนะนำให้ไปลองจะดีที่สุดนะคะก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะรู้เรื่องไหมนะคะไม่ได้กลับมาพูดอะไรยาวๆแบบนี้นานมากๆแล้วแต่ก็พยายามจะคัมแบ็กในการรีวิวรองเท้าลงใน YouTube นะคะรอบหน้าทุกคนอยากให้แพลมารีวิวรองเท้าอะไรอีกก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ลิน Channel ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย